สวัสดีครับสำหรับหลายๆคนที่เป็นเจ้าของ NAS Synology ทุกรุ่นนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือถ้าเกิดว่าใช้ NAS Synology เป็นหลักนะครับก็เอามาเป็นคลาวด์ที่บ้านเก็บ Data สำคัญของเรานะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือกรณีที่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์หรือพังหรือเสียนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ควรจะต้องทำก็คือให้แบ็กอัพโครงสร้างแล้วก็การตั้งค่าต่างๆของ NAS เอาไว้ด้วยนะครับวิธีง่ายๆเข้ามาที่ Control Panel นะครับหลังจากนั้นก็เข้ามาที่ Update and Restore นะครับจะมีเมนูบอกว่า Configuration Backup ตัวนี้นะครับสิ่งที่คุณควรจะต้องทำนะครับก็คือเราควรจะต้อง Backup Configuration ของตัว NAS ตัวนี้เอาไว้ด้วยนะครับเผื่อกรณีฉุกเฉินนะครับเกิดความเสียหายกับ NAS แล้วเราไม่จำเป็นต้องตั้งค่าใหม่ก็เอาค่าเดิมกลับมา Restore ได้นะครับหากว่าจำเป็นต้องเคลมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับซื้อตัวใหม่มาก็ Restore Login นะครับ Login ตัว Synology Account แล้วก็ Restore ได้เลยนะครับมีการ Backup อยู่ 2 แบบก็คือเราสามารถที่จะ Backup ขึ้น Cloud ตัว Account ของ Synology ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณ Login Synology Account เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถที่จะ Backup ขึ้น Cloud ได้ให้ติ๊กตรงนี้นะครับแบบผมนะแล้วก็ Auto Encrypt แบบนี้เลยง่ายๆนะครับแล้วก็ Backup Now สามารถกด Backup ทุกครั้งที่เรามีการตั้งค่าใหม่นะครับจะได้ไม่ต้องพะวงกับเราเปลี่ยนค่าอะไรไปแล้วบ้างนะครับทุกๆครั้งที่มีการแก้ไขก็เข้ามา Backup ตรงนี้ได้เลยนะครับ Backup แบบนี้นะก็โปรเซสสักครู่ก็อัปโหลดขึ้นคลาวด์เรียบร้อยนะครับหรือเพื่อความมั่นใจคุณสามารถที่จะ Backup อีกแบบหนึ่งก็คือ Export ตัวนี้ได้เลยนะครับเขาจะขึ้นมาแจ้งว่าขั้นตอนต่อไปจะเป็นการ Backup ไฟล์ Sharing ค่าต่างๆแล้วก็ Connection ต่างๆ Interface นะครับแล้วก็การตั้งค่า Update Setting Access Control Firewall แล้วก็ Schedule อื่นๆนะครับก็กด Yes ไปได้เลยนะครับกด Yes ไปเขาก็จะเซฟไฟล์ออกมาไว้ในฮาร์ดดิสก์เราเป็นวันที่เรากดนะครับแบบนี้เองนะง่ายๆนะครับกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินจำเป็นต้อง Restore ค่ากลับมานะครับเราจะไม่จำเป็นจะต้องไปคอนฟิกใหม่ทั้งหมดก็ Restore ง่ายๆแบบนี้เลยอย่าลืมนะครับคือบางอย่าง Play Safe เอาไว้ง่ายๆดีกว่านะครับบางคนเซตอัพแล้วก็ลืมถึงเวลามีปัญหาค่อยไปนึกนะครับมันเสียเวลาเปล่าๆนะผมก็เลยเอามาฝากแล้วก็แจ้งเตือนหลายคนอาจจะทำอยู่แล้วนะครับผมทำเป็นประจำก็เลยเอามาแชร์ให้นะครับกรณีที่เรามีปัญหาไปเคลมตัวใหม่มานะครับเราสามารถ Restore คืนค่าได้ง่ายๆก็ล็อกอินแบบนี้แหละครับหลังจากนั้นถ้าเป็นไปได้อัปเดต OS ตัว ROM นะครับขึ้นมาให้เท่าเวอร์ชันสุดท้ายนะหรือจะใหม่กว่าก็ได้นะครับแล้วก็กด Restore เขาจะแจ้งถามหาที่มาของค่า setting เดิมนะครับผมก็มีทั้ง2ที่นะเป็น Restore from Synology Account นะครับผมล็อกอินไม่อยู่แล้วหรือเราจะ Restore จากไฟล์ที่เรา Backup เมื่อสักครู่ก็ได้นะครับก็กด Browse ไปแล้วก็ไปเลือกผ่านเมื่อสักครู่แล้วก็กด Next นะครับส่วนใหญ่ผมคิดว่าของผมเนี่ยถ้ามีปัญหาก็คง Restore จาก Synology Account นะครับง่ายๆเลยแบบนี้นะแต่ผม Backup ไว้2ที่นะครับก็เอามาแชร์แบ่งปันไว้ให้เท่านี้สำหรับเรื่อง NAS Synology นะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการใช้ NAS ก็แนะนำ Synology นะครับถ้าเกิดว่ายังตั้งค่าไม่เป็นซื้อมาแล้วต้องตั้งค่าอะไรบ้างนะครับก็อยู่ใน YouTube ช่อง IT ประจำบ้านมีวิธีตั้งค่า NAS Synology ไว้อย่างละเอียดตั้งแต่ฉบับเริ่มต้นนะครับก็เข้าไปชมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ